กดติดตามแล้วกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับวันนี้DIYของเล่นสนุกของเราคือเครื่องบินกระดาษเดอะไปหรือหนามแหลมนั่นเองครับนี่คล้ายหนามแหลมเลยครับเพราะว่ามันแหลมมากๆเลยเนาะก็กันอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยไปเลย
รีบเล่นกันเถอะตอนเนี้ยอยากเล่นมากๆเลยครับเป็นไงสำหรับลำนี้นะครับมันก็พุ่งได้แรงและได้ไกลมากๆครับเพื่อนก็ลองไปพับเล่นกันดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้าและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยครับส่วนวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย